หากคุณเองเป็นมนุษย์สายพันธุ์นักดิดแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับและอย่าลืมกดที่ลูกกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารที่สำคัญ